ขอเจริญพรศรัทธาญาติโยมทุกท่านเนอวันนี้สนทีได้ยินก่อนตีสนทีได้ยินก่อนเข้มได้ยินพระอาจารย์ก่อนเสียงมันเบาต้องดังกว่านี้ต้องเร่งเสียงดังกว่านี้อู้ไหมล่ะฮัลโหลไม่ได้ยินเลยนะเสียงมันอย่างเบาฮะเข้มเดี๋ยวเนื้อสถานวันนี้มีอาจารย์มหามนตรีจะเข้ารายการแต่ว่าอันยังเชื่อมสัญญาณกันบ่ได้เดี๋ยวสักกรรมพระอาจารย์จะไปงานข่าวดำนะได้ยินก่อนได้ยินว่าตะกี้อันแหมเครื่องมันได้ยินโอเคเข้าพระอาจารย์เปิดเข้ารายการแล้วเนอะทักทายสถาได้เลยเดี๋ยวพระอาจารย์จะไปงานศพต่อครับโอเคครับนำสู่รายการเลยครับผมแล้วก็ขอถวายความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยแล้วก็ครูบาอาจารย์นะครับในรายการวิทยุกำเมืองของวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางในวันนี้จะมากับผมครับพระมหามนตรีก็ได้มาพบปะกับครูบาอาจารย์ศรัทธาญาติโยมแห่งวาระหนึ่งนะแล้วก็จะได้อยู่ด้วยกันสักชั่วโมงปลาย2 ชั่วโมงในวันที่3 มิถุนายน 2568ในวันนี้ก็ญาติโยมถ้าจะโทรเข้ามาก็คงจะยังบ่สะดวกนะเพราะว่าโทรศัพท์เครื่องนี้กำลังใช้ไลน์นะในการโทรออกรายการตอนนี้อาตมาก็นะอยู่ที่จังหวัดลำปางอยู่วัดศรีไตรภูมินะตำบลนิคมพัฒนาอำเภอเมืองจังหวัดลำปางโดยปกติแล้วก็อาตมาทำหน้าที่สอนหนังสือนะสอนบาลีในช่วงเวลานี้นะช่วง2 ทุ่มถึงประมาณ4 ทุ่มของทุกวันหยุดเฉพาะวันพระกับหยุดเฉพาะวันอาทิตย์วันนี้ก็เป็นวันพระก็เลยมีโอกาสเข้ามาในรายการของพระอาจารย์แล้วก็ในช่วงก่อนก็ทำการอบรมบาลี1 เดือนเรียกว่ารอบสอบซ่อมสอบซ่อมของตั้งแต่ประโยค 1-2 ถึง
ประโยค5นะก็บ่มีวันหยุดนะบ่มีวันหยุดเลยตลอดระยะเวลา1 เดือนอบรมทุกวันในช่วงนี้ก็หลังจากที่นักเรียนได้สอบเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มีโอกาสในช่วง2 ทุ่มถึง4 ทุ่มในวันพระแล้วก็วันอาทิตย์ซึ่งการเรียนบาลีก็จะเรียนยาวไปถึงต้นปีหน้าใช้เวลาเรียนถึงหมดประมาณ 7-8 เดือนโดยจะต้องเรียนทุกวันมองว่าแทบจะบ่มีวันหยุดนั้นคนที่ศึกษาภาษาบาลีอันเป็นภาษาของพระพุทธเจ้านะก็จะต้องมีความมุ่งมั่นอุตสาหะอย่างครูบาอาจารย์พระมหาเถรานุเถระและกันคนที่ได้ศึกษาทำเฮียนมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนี้ก็ถือว่าเพิ่นได้ศึกษาเป็นลูกในส่วนหนึ่งก็เพื่อที่จะนำมาสอนตัวเก่านำไปขยายความรู้สู่การเปิดพระไตรปิฎกอันถือว่าเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าศรัทธาพระออกไม่ออกทั้งหลายแห่งประการหนึ่งที่สำคัญการห้ามการเรียนโดยเฉพาะอย่างยิ่งการเรียนบาลีถือว่าเป็นการรักษาคำอูคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเรียกว่าเป็นภาษาที่รักษาคำสอนของพระพุทธเจ้าที่พระองค์ได้ทรงแสดงและก็ได้ทรงบัญญัติไว้ตัวภาษาบาลีหรือภาษามคธในการทำการเรียนในการเรียนภาษาบาลีนั่นก็บ่ได้ใช้เวลาเพียง1 ปีหรือ2 ปีการจะประสบความสำเร็จได้ก็ใช้เวลาอย่างน้อย 8-9 ปีหรือบางตนบางองค์หรือญาติโยมบางท่านที่เรียนก็ใช้เวลา10 ปี20 ปี30 ปี40 ปีก็มีฉะนั้นครูบาอาจารย์ในยุคเก่าเป็นเลยว่าเวลาจะนอนคนเรียนภาษาที่ภาษาของพระเจ้าเนี่ยเวลาจะนอนเอาบะเป้ามาดุนหัวถ้าหัวตกบะเป้าวันใดตกบัดใดก็ตื่นบัดแล้วก็มาอ่านมาท่องตำรับตำรายามประคำประคืนตี 1 ตี 2หัวตกเป้าบัดใดก็ตื่นมาท่องมาอ่านมาเขียนซึ่ง
ในตัวของอาตมาเองก็ผ่านประสบการณ์โดยเฉพาะการเรียนชั้นสูงขึ้นไปเจ้าบ้านเปิ่น รับเปิ่นนอนหมดเนาะตีสองตีสามนะแต่ว่าช่วงระยะเวลา 2-3 เดือนเนาะเอาใกล้จะสอบก็นอนนะเวลานอนก็หามอนแข็งๆเนาะหามานอนหัวตกหมอนมาได้ก็ตื่นนะตื่นขึ้นมาเพราะว่าเวลา เพียง5 นาที 10 นาทีก็สำคัญสำหรับผู้ที่จะศึกษาเรียนรู้โดยเฉพาะการเรียนรู้ภาษาที่เป็นภาษาของพระเจ้านั่นในช่วงระยะเวลา1 เดือนที่ผ่านมานักเรียนบาลีที่อบรมบาลีสอบซ่อมก็จะต้องเพิ่มวิริยะอุตสาหะเพื่อที่จะสอบให้ผ่านการสอบให้ผ่านนั่นก็มีผลต่อกำลังใจของผู้ที่ได้ศึกษาลำเรียนเพื่อที่จะศึกษาในชั้นต่อไปในลำต่อไปที่สำคัญนั่นเมื่อสอบผ่านแล้วก็มีเวลาในการที่จะไปศึกษาเรียนรู้สิ่งอื่นอย่างอื่นเพื่อมาประกอบกับการเรียนรู้ความรู้เดิมนั่นก็คือภาษาบาลีท่านครูบาอาจารย์ในภาคเหนือในจังหวัดลำปางในประเทศไทยตลอดถึงเอเชียยุโรปแม้กระทั่งในอเมริกาก็ยังมีการเรียนการสอนภาษาบาลีทุกวันนี้ก็สอนทางออนไลน์ซึ่งในช่วงระยะเวลา 2 ทุ่มถึง 4 ทุ่มอาตมาก็ทำการสอนภาษาบาลีออนไลน์ปีนี้ในห้องออนไลน์ก็มีถึงหมด30 กว่าท่านเข้ามาศึกษาเข้ามาเรียนรู้พร้อมกันในขณะเดียวกันนั่นอาตมาแม้จะสอบผ่านมาแล้วแต่เมื่อจะทำการสอนก็ยังจะต้องไปค้นว่าข้อมูลไปค้นคว้าข้อมูลก่อนจะทำการสอน2 ชั่วโมงแต่อย่างน้อยก็ต้องมีเวลา1 ชั่วโมงในการไปค้นหาข้อมูลเพื่อที่จะมาอธิบายขยายความหมายให้กับนักศึกษาภาษาบาลีซึ่งมีถึงญาติโยมมีถึงพระสงฆ์องค์เจ้าหลากหลายระดับด้วยกันญาติโยมที่มาเรียนส่วนใหญ่ก็เป็นข้าราชการบางท่านก็เป็นตำรวจปลดเกษียณบางว่าเกษียณอายุได้50 ปลาย 60ก็เริ่มหันหน้าเข้ามาศึกษาคำสอนของพระเจ้า
ซึ่งการศึกษาคำสอนของพระเจ้าที่ดีที่สุดนั่นก็คือศึกษาผ่านภาษาบาลีผ่านภาษามคธซึ่งเป็นภาษาที่รักษากรรมอูของพระเจ้าดังพระบาลีที่เป็นวิเคราะห์ว่าพุทธวจนังปาเลตีติปาลีแต่ว่าภาษาที่ได้ชื่อว่าบาลีก็เพราะว่าเป็นภาษาที่รักษาพระดำรัสขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นครูบาอาจารย์ตั้งแต่เก้าแต่เงามาเอาตั้งแต่หลังพุทธเจ้าปรินิพพานในสมัยที่พุทธเจ้ายังมีพระชนมีอายุอยู่เพิ่นก็รักษาคำสอนของพระเจ้ามาโดยภาษาบาลีอย่างเช่นพระอานนท์เถระพระอานนท์เถระเป็นพระผู้อุปถากผู้ใกล้ชิดติดตามองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปแห่งทุกหนในเวลาพระองค์เสด็จดำเนินไปแสดงธรรมราตรีใดแก่บุคคลใดก็ตามพระอานนท์ผู้มีความจำเป็นเลิศตัวพระองค์ท่านก็จะทุกกรรมอูของพุทธเจ้าเรียกว่าจำทุกคำที่พุทธเจ้าได้ทรงแสดงบ่ว่าจะเป็นสถานที่เป็นสถานที่ว่าพระพุทธเจ้าเพิ่นไปแสดงธรรมที่ไหนไปแสดงธรรมเมืองใดหรือว่าจำได้ถึงเวลาว่าพระพุทธเจ้าเพิ่นได้ทรงแสดงธรรมะเกี่ยวกับเรื่องเนี้ยเวลาใดบ่ว่าจะเป็นเวลากลางวันเวลากลางคืนตีหนึ่งตีสองหรือว่า6 โมงเจ้าอันที่หนึ่งคือจำเวลาอันที่สองก็สถานที่ยังบ่พอจำว่าพระเจ้าในทรงแสดงธรรมะข้อเนี้ยคือแก่ไผฟังบุคคลผู้เนี้ยเป็นไผที่มาฟังธรรมะแล้วก็บุคคลผู้นี้เมื่อฟังธรรมแล้วได้บรรลุธรรมจันใดเป็นก็จะจำมาบุคคลที่ฟังธรรมนี่เป็นลูกไผเป็นลานไผเป็นคนที่ไหนเป็นการจำได้ทั้งหมดยังบ่พอยังบ่พอเตือพระอานนท์นี่ยังจำอักขระบอกว่ากรรมที่พระพุทธเจ้าตรัสเนี่ยเป็นเสียงสั้นก็ว่าเสียงยาวเป็น
ตัวตั้งมือถือครับพอต้องคิดว่าจะสะดวกกับหลังสะดวกได้จะดูกำลังใจไลน์นะของโทรศัพท์เครื่องนี้นะในการออกรายการเนาะรัญญัติโยมตีโทรมากะแต่มาบ่สามารถที่จะรับสายได้เนาะถ้ารับสายแล้วก็การออกรายการทางไลน์ก็จะลุดออกเนาะก็จะลุดออกทันทีแล้วก็ขออภัยตัวเองนะโยมตีโทรมาเข้ามาในสายเนาะเพราะขณะนี้อาตมากำลังใจโทรศัพท์มือถือนะในการออกรายการนะขอสุมาอภัยตัวเองเด้อนี่ก็ต่อไปถึงเรื่องของพระอานนท์โยมตีโทรเข้ามาเนาะยังบ่สะดวกรับเด้อขออภัยตัวเพิ่นกันจำเนื้อหาตะกี้ไปถึงว่าจำว่ากรรมนี่เป็นคลุเป็นละหุเนาะเสียงนักเสียงเบาเสียงสั้นเสียงยาวพุทธเจ้าตรัสออกมาแต่ละคำแต่ละประโยคก็จำได้หมดนะลักษณะที่พุทธเจ้าได้ตรัสพระองค์ได้นั่งตรัสธรรมะหรือว่าพระองค์ได้ยืนหรือว่าได้แสดงภาคกิริยาใดๆก็ตามพระอานนท์เพิ่นก็จำได้ทั้งหมดบ่ลืมบ่มีคำว่าลืมนั่นก็เมื่อเพิ่นได้จดจำมาก็ได้นำมาแสดงเป็นภาษาบาลีเวลาศรัทธาก็ออกไม่ออกตั้งหลายไปอ่านที่พระอานนท์เพิ่นได้แสดงในพระไตรปิฎกอาตมาจะยกตัวอย่างในมงคลสูตรหรือในพระสูตรต่างๆพระอานนท์เพิ่นก็จะขึ้นต้นมาว่าเอวัมเมสุตังเอวัมเมสุตังอันนี้เป็นคำอู้ของพระอานนท์ที่เพิ่นได้สังคายนาพระธรรมวินัยรวมกันครั้งแรก500ตน500องค์ตอนที่พระอานนท์นั้นได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้วลาเพิ่นได้แสดงธรรมอันเป็นของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระอานนท์เพิ่นก็จะออกตัวก่อนว่าธรรมะที่เพิ่นจะได้แสดงนี้เด้อบ่ใจเป็นของเพิ่นที่ว่าเพิ่นคิดเอาคนเดียวนะเอาคนเดียวแต่งเอาคนเดียวเพราะว่าธรรมะชั้นสูงที่เป็นของพระพุทธเจ้าเนี่ยแม้กระทั่งพระอรหันต์ยังเพิ่นก็ยังยกย่องว่าเป็นถ้อยคำที่ลึกซึ้งบ่สามารถที่จะเข้าใจได้ทั้งหมดแต่ก็จะยกมากล่าวยกมาอ้างยกมาแสดงว่าทุกๆคำ
ของพระพุทธเจ้าที่ได้ตรัสไว้น่ะเพิ่นได้ตรัสไว้อย่างนี้ส่วนผู้ใดคนใดเมื่อได้ยินได้ฟังตามที่เป็นได้ยินได้ฟังมาแล้วก็นำมาสังคายนานำมาสวดนำมาบอกนำมากล่าวอันนั้นก็เป็นเรื่องว่าเป็นตามสติปัญญาตามกำลังตามบารมีของแต่ละบุคคลที่สามารถจะยังรู้คำสอนของพระพุทธเจ้าหรือจะตรัสรู้ธรรมอันใดอันหนึ่งจั่นใดจั่นหนึ่งหรือมีความเข้าใจในระดับใดนั่นนั่นก็เป็นเรื่องของบุคคลแต่หน้าที่โดยสมบูรณ์แบบของพระอานนท์เถระเจ้านั้นก็หมายถึงว่าเพิ่นได้ทำการสังคายนาสวดสังคายนาเพื่อที่จะรักษาคำสอนอันเป็นพื้นเดิมทุกถ้อยทุกคำไม่ว่าจะเป็นคำครุคำนักคำเบาไม่ว่าจะเป็นร้อยแก้วหรือร้อยกรองไม่ว่าจะเป็นพระสูตรสั้นหรือพระสูตรยาวอย่างใดก็ตามเพิ่นได้ทำหน้าที่อย่างสมบูรณ์แบบห้องว่าเกิน 100% ชนิดที่ว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายกย่องว่าเป็นพหูสูตรก็หมายถึงว่าเป็นผู้ที่จดจำได้ดีมีสติปัญญาจำได้โดยเฉพาะกำบูตอนนั้นเหตุการณ์สำคัญทั้งหลากหลายตลอดการเผยแผ่ธรรมะของพุทธเจ้าพระอานนท์ก็จำได้ทั้งหมดแต่มาถึงตรงนี้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายความจริงอาตมาก็อยากจะรับสายแต่เนื่องจากว่าถ้ารับสายการออกรายการตรงนี้ก็จะต้องทำการเชื่อมสัญญาณใหม่นั้นญาติโยมที่ได้โทรเข้ามาก็ต้องขออภัยตัวเด้อที่บ่สามารถที่จะรับสายญาติโยมได้หรือว่าเป็นครูบาอาจารย์ก็ขอสุมาอภัยตัวนี่มาอู้ถึงความสำคัญที่ว่าสัมมาอรหันต์เป็นทำหน้าที่สมบูรณ์เกินร้อยหรือจะคูณด้วยร้อยคูณด้วยพันคูณด้วยแสนคูณด้วยล้านก็ตามก็ห้องว่าสมบูรณ์บริบูรณ์ทุกประการพระอรหันต์อย่างเช่นพระอานนท์เถระก็ถือว่าเป็นขุนคลังเป็นพระอรหันต์ที่เบิกใจพระอรหันต์ธรรมดาแต่เป็นขุนคลังของพระพุทธศาสนาในการทรงจำพระสูตรขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราอันนี้ก็ยกตัวอย่างว่าการทรงจำคำสอนของพระเจ้านั้นมีมาแล้ว 2,500 กว่าปีแล้วก็ยังตกทอดมาถึงพุ
พุทธบริษัททั้งหลายจนถึงปัจจุบันนี้ก็เพราะว่าครูบาอาจารย์ผู้เป็นบัณฑิตนักปราชญ์ทั้งหลายต่างก็ช่วยกันสืบสานทรงจำไว้อันใดที่ผิดก็ช่วยกันแก้ไขให้ถูกอันใดที่เทียบเคียงแล้วมันบ่เกิดความชัดเจนก็เป็นหน้าที่ของครูบาอาจารย์ปมหาเถระตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเพิ่นก็ได้ทำการอธิบายการอธิบายธรรมะซึ่งเป็นเรื่องยากโดยเฉพาะธรรมะของพระพุทธเจ้า 84,000 พระธรรมขันธ์ไม่ว่าจะเป็นพระธรรมก็ดีเป็นพระวินัยก็ดีเมื่อบุคคลในโลกนี้ได้ยินได้ฟังก็อาจจะเข้าใจบ่เหมือนกันบางคนมีสติปัญญาได้สั่งสมมาเมื่อฟังธรรมแล้วก็บรรลุห้องว่าบรรลุธรรมหมดสิ้นกิเลสไปก็มีบางคนได้ฟังธรรมะนั้นก็บรรลุธรรมจากระดับสูงก็รองลงมาจนถึงชั้นโสดาบันโดยเฉพาะที่มนุษย์ต่ออันที่ฟังธรรมแม้กระทั่งเทวดาบนสวรรค์พระอินทร์พระพรหมผู้เป็นเจ้าบนสวรรค์เป็นท้าวสักกะมหาราชก็ยังฟังธรรมยังสนทนาธรรมซึ่งธรรมะเราเนี่ยก็เป็นธรรมะที่พระเจ้าได้ตรัสว่าสุเทสิโตสุเทสิโตแปลว่าพระธรรมเอาได้แสดงดีแล้วได้แสดงดีแล้วแต่พระธรรมที่ได้แสดงดีแล้วนี่บางคนได้ยินได้ฟังแล้วก็อาจจะบ่สามารถที่จะเข้าใจได้ถึงหมดฟังแล้วก็ยังเป็นปุถุชนฟังแล้วกิเลสก็ยังอยู่อย่างเก่าฟังแล้วก็ยังโคตรยังโลภยังหลงยังเก่าหรือบางคนฟังแล้วก็อาจจะโลภโกรธหลงเบาบางลงไปอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการฝึกฟังการฝึกจิตของแต่ละผู้แต่ละคนที่ได้สั่งสมมาฉะนั้นธรรมะอันเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้านั้นที่ว่ายากก็ยากเฉพาะบุคคลบางคนได้ฟังแล้วก็หลุดพ้นได้มรรคได้ผลไปในการประพฤติปฏิบัติไปในขณะที่ฟังฉะนั้นจึงมีผู้ที่จะต้องเอาธรรมะของพระเจ้ามาอธิบายทีละกรรม
ว่ากรรมนี้พระเจ้าได้มุ่งหมายถึงอันใดซึ่งกรรมนี้พระเจ้าประสงค์อันใดหมายความว่าอย่างใดก็จึงต้องมีการอธิบายการอธิบายนี่ก็ห้องว่าอรรถกถาซึ่งก็เป็นพระอริยสงฆ์ผู้แตกฉานในคำสอนของพระพุทธเจ้าเรียกว่าพระอรรถกถาเพื่อที่จะชี้แจงอัตถะที่พระเจ้าได้แสดงนำมาอธิบายขยายความไปทีละกรรมทีละกรรม มีการจารึกไว้ในพระไตรปิฎกถ้าญาติโยมทั้งหลายได้ยินเสียงหมาหอนก็ต้องขออภัยเด้อเสียงชัดบ่ชัดอย่างใดก็ต้องอภัยตัวเองนี่ก็มายอดมาถึงคำสอนเนาะของพระเจ้าเนาะพอดีหมายุดหอนพอดีเนาะพระอานนท์เป็นเนี่ยจะยกตัวอย่างพระสูตรมาพระสูตรที่พระอานนท์ได้ทรงจำมาแล้วก็ได้จารึกไว้ในพระไตรปิฎกว่าเอวัมเมสุตังเอกังสมัญญังภควาสาวัตถิยังวิหารติเจตวันดีอนาถปินติกัสสะอารามีอัตโกอัญญตราเทวตาอภิกันตายะรติยาอภิกันตะวันนาเกวลกัปปังเจตวนังโอภาเสตวาเยนะภควาเตนุปสังกมิอุปสังกมิตวาจัปนะอภิวาเทตวาเอกมันตังอัฏฐาสิเอกมันตังทิตาโฟสาเทวตาคาถายะปัจจภาสิอันนี้เป็นตัวอย่างเป็นตัวอย่างที่มีจารึกไว้ในพระไตรปิฎกซึ่งเป็นกรรมของพระอานนท์เถระได้พูดถึงเหตุการณ์ที่เป็นได้ประสบพบเห็นในขณะที่เป็นได้อยู่กับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายกตัวอย่างเป็นขึ้นต้นว่าเอวัมเมสุตังซึ่งแปลว่าข้าพเจ้าพระอานนท์เถระได้ยินได้ฟังมาอย่างนี้อันเป็นการแสดงว่าพระอานนท์เถระเพิ่นได้ยินได้ฟังมาอย่างนี้คำว่าอย่างนี้ก็โดยอาการอย่างนี้โดยอาการอย่างใดก็เป็นเหตุการณ์ที่เพิ่นได้อยู่กับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ยินได้ฟังได้หันเหตุการณ์เป็นผู้ใกล้ชิดติดตามกับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
เวลาเป็นอูกว่าเอวัมเมสุตังข้าพเจ้าได้ยินได้ฟังมาอย่างนี้นะนี่เป็นกรรมขึ้นต้นของทุกๆพระสูตรของพระอานนท์ทีนี้ก็จะยกตัวอย่างคือศรัทธาญาติโยมทั้งหลายได้ฟังต่อไปนี่ยกตัวอย่างในมงคลสูตรก็คือพระสูตรคำว่ามงคลพระสูตรก็คือพระสูตรที่เป็นเหตุคือสรรพสัตว์ทั้งหลายเป็นเหตุให้บุคคลทั้งหลายได้ถึงความเจริญรุ่งเรืองได้ถึงความเจริญรุ่งเรืองโดยสมบัติทั้งปวงอันนี้พระสูตรนี้มีความหมายมีความสำคัญอย่างนี้ว่ามงคลสูตรก็คือพระสูตรที่เป็นเหตุคือสัตว์ทั้งหลายคือพุทธบริษัททั้งหลายเมื่อได้ศึกษาได้เรียนรู้แล้วเนี่ยคือรู้จักเหตุคือรู้จักเหตุว่าเหตุอันใดในโลกนี้ในวัฏสงสาร31ภูมินี้ที่จะเป็นเหตุให้สรรพสัตว์ทั้งหลายนั้นได้ถึงความเจริญรุ่งเรืองอันนี้ชื่อว่ามงคลสูตรนั่นจะยอมลองฟังดูว่าเพื่อนจะแสดงว่าอย่างไรแต่ก่อนที่จะเข้าไปสู่เนื้อหาธรรมะก็อย่างที่อาตมาได้บอกว่าพระอานนท์เพิ่นก็จะแสดงสถานที่ก่อนว่าพระพุทธเจ้าประทับอยู่ที่ไหนเพิ่นก็ได้แสดงว่าเอกังสมยังภควาสาวัติยังวิหรติแปลว่าในสมัยหนึ่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าพระพุทธองค์ได้เสด็จประทับอยู่ที่เมืองสาวัตถีได้แสดงสถานที่ซึ่งเป็นสถานที่สำคัญทั้งในทางประวัติศาสตร์พุทธศาสนาด้วยคำว่าเอกังสมยังภควาสาวัตถิยังวิหรติพระเจ้าประทับด้วยอิริยาบถทั้งสี่คำว่าพระเจ้าประทับก็หมายถึงพระองค์ได้ประทับด้วยอิริยาบถยืนเดินนั่งหรือว่าสำเร็จการนอนสำเร็จพระสัญญาณคำว่าประทับในกรุงสาวัตถีอันนี้เป็นหนึ่งประโยคที่พระอานนท์เป็นจำเหตุการณ์แล้วก็นำมาเล่าว่าเอกังสมยังภควาสาวัตถิยังวิหรติเจตประทับที่ไหนนะในเมืองสาวัตถีประทับที่ไหนเจตวันเนอนาถปิณฑิกัสสะอารามเมประทับที่อารามชื่อว่าเชตวันของอนาถปิณฑิกาเศรษฐี
อารามเชตวันที่อนาถาปิณฑิกเศรษฐีสร้างถวายก็นำมาบอกทางเมืองบอกทางสถานที่แล้วก็บอกสถานที่ว่าที่ตรงนั้นใครเป็นคนถวายก็คืออนาถปิณฑิกเศรษฐีอนาถปิณฑิกเศรษฐีคือเศรษฐีผู้มีกรเข้าคำว่าปิณฑิกะเนี่ยปิณฑิกะนี่คือผู้มีกรเข้ากรเข้าเป็นอย่างไรญาติโยมทั้งหลายของงงกรเข้าเหนียวหรือกรเข้าตีอยู่ในเมืองสาวัตถีนะจะเป็นลักษณะอย่างไรก็เป็นก้อนเข้าต้องว่าก้อนเข้าข้าวเหนียวข้าวเจ้าก็หมายถึงว่าสื่อความมาว่าเป็นผู้มีสมบัติผู้มีสิ่งของในการที่จะคือคนอื่นอยู่เสมอโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือแก่พระพุทธศาสนาอันมีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอนาถะแปลว่าคนบ่มีที่พึ่งบ่มีที่พึ่งคำว่าอนาถะเป็นผู้มีก็เข้าสำหรับคนบ่มีที่พึ่งทั้งหลายแสดงว่าในเมืองสาวัตถีหรือในเมืองอื่นใกล้เคียงในชมพูทวีปสมัยนั้นมีคนอนาถาเป็นจำนวนเมื่อเราได้อ่านได้ศึกษาแต่ละกรรมแต่ละอักขระนะครับถ้าเมื่อหันประวัติศาสตร์พุทธศาสนาเศรษฐีผู้นี้คนทั้งหลายก็เลยห้องว่าอนาถปิณฑิกเศรษฐีหมายความว่าเป็นเศรษฐีไม่ใช่เศรษฐีธรรมดาแต่เป็นเศรษฐีที่พร้อมเสมอเพื่อที่จะให้แก่คนอื่นได้ทุกเมื่อในโลกมนุษย์เฮานี่สัตว์ต่างหลายมีเศรษฐีจำนวนนักมีเศรษฐีหลายแต่เศรษฐีที่พร้อมเพื่อผู้อื่นอยู่เสมอนี่หาได้น้อยหาได้ยากนั่นอนาถปิณฑิกเศรษฐีนี่คนใดตกได้ยากในเมืองสาวัตถีก็ดีหรือว่าไปพบไปปะคนตกคนยากตั้งใดก็ดีหรือไปพบไปปะพระสงฆ์องค์เจ้าเพิ่นพร้อมเสมอเป็นผู้มีจิตใจประกอบมีลักษณะอุปนิสัยตีห้องว่าเป็นผู้บ่เคยมีมือเปล่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งไปวัดไปวาอนาถปิณฑิกเศรษฐีนี่จะต้องมีคนใจ
ถือสิ่งของต่างๆไปไม่ว่าจะเป็นน้ำอ้อยน้ำผึ้งน้ำมันอันใดที่เป็นเภสัชเป็นยาที่จะไปถวายพระพุทธเจ้าก็ดีปาริยสงฆ์องค์เจ้าก็ดีภิกษุสามเณรเรียกว่าเป็นผู้ไปบ่เคยมีมือเปล่าไปเลยไปทางใดก็พร้อมเสมอในการที่จะช่วยเหลือคนอนาถาทำให้คนอนาถามีอยู่มีกินอยู่ตลอดเพิ่นก็เลยชื่อว่าอนาถปิณฑิกเศรษฐีอนาถปิณฑิกเศรษฐีอยู่ในเมืองสาวัตถีอันนี้ก็ขยายความมาได้1 บรรทัดละซึ่งมงคลสูตรนี่นะยาวอยู่ได้1 บรรทัดนะโยมทั้งหลายจะหมดไป1 ชั่วโมงแล้วเนาะต่อมาอัตตโกอัญญตลาเทวตาพระอานนท์เป็นคำของผู้ใดอุก็คือพระอานนท์พระอานนท์เพิ่น เล่าถึงเหตุการณ์ว่าอัตตโกอัญญตราเทวตาอภิกันตายะรติยาภิกันตวนาเกวลกัปปังเจตวนังอุปาเสตวาเราว่ายังไงอาตมาก็ทำหน้าที่แปลเนาะข้างนั่นแลข้างนั่นแลอัตตโขข้างนั่นแลข้างไหนก็ข้างเมื่อพระเจ้าประทับอยู่อารามฉีดเจตวันในเมืองสาวัตถีนั่นแหละข้างนั่นแลนะข้างนั่นแลเป็นการปฏิเสธข้างอื่นนะบัจจัยข้างอื่นได้ยืนยันว่าข้างนั่นแลอัตตโขอัญญตราเทวดาตนใดตนหนึ่งคำว่าเทวดาตนใดตนหนึ่งหมายความว่าอย่างไรก็คือบอกว่าเทวดานี่มาจากต่างใดแต่ว่าเป็นเทวดาเป็นเทวดาต่อมาอภิกันตายรติยาอภิกันตวันนาเมื่อราตรีผ่านพ้นไปคำว่าราตรีผ่านพ้นไปในก็คือช่วงที่เป็นปฐมยามได้ผ่านพ้นไปในขณะที่เทวดานี่มาก็อภิกันตายะอภิกันตวันนาเป็นผู้ที่มีรัศมีเปล่งปลั่งเราลองนึกภาพตามว่าเทวดาที่มาเนี่ยมีรัศมีเปล่งปลั่งถึงขั้นใดพระอานนท์เป็นอธิบายว่าเกวลกัปปังเชตวนังโอภาเสตวามีรัศมีเจิดจ้าแสงสว่างจ้าเปล่งปลั่งชนิดที่ว่า
ทำให้วัดพระเชตวันทั้งหมดทั้งสิ้นทุกส่วนไม่มีเหลือสว่างไสวยิ่งกว่าเปิดสปอตไลท์นะสักร้อยดวงเลยนะเพราะอัตถกถาแก้ว่าเปล่งปลั่งเหมือนกับพระอาทิตย์ขึ้นญาติโยมทั้งหลายลองคิดบอกว่ารัศมีของเทวดามาติวัดพระเชตวันทำให้กลางคืนเป็นกลางวันแล้วก็มีรัศมีเจิดจ้าเรียกว่าเกิดแสงสว่างไปทั่วยังทิศทั้งหลายคือสว่างคำว่ายังทิศทั้งหลายให้สว่างก็สว่างไปทั่วทุกทิศทุกทางศาสดาบ่ออกไม่ออกทั้งหลายนึกภาพบ่ออกเนาะลองนึกว่าเอาสปอตไลท์สัก1,000 ดวงนะมาไว้ในวัดแล้วก็เปิดพร้อมกันเป็นอุปมาว่าเหมือนกับพระจันทร์พระอาทิตย์แสงสว่างเป็นแสงสว่างที่แผ่รัศมีไปเป็นแสงที่เจิดจ้าแสงเย็นเหมือนกับพระจันทร์เจิดจ้าเหมือนกับพระอาทิตย์แสดงว่าเทวดาติมาเนี่ยเป็นผู้ที่มีอานุภาพทำบุญมานักไปเกิดเป็นเทวดาแล้วก็มาติวัดพระเชตวันต่อมาพระอานนท์เถระเจ้าก็แสดงต่อไปว่าเยนะภควาเตนุปสังกมิจำบาลีบ่ได้บ่เป็นอย่างเด้อสตาบ่ออกไม่ออกเยนะภควาเตนุปสังกมิอาภัยวาดตัวใดกันลองดูเป็นกรรมผู้ของพระอานนท์ก็เข้าไปหาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถึงที่ประทับพุทธเจ้าอยู่ทางใดเทวดาก็เข้าไปหาพร้อมกับแสงสว่างรัศมีซึ่งพระอานนท์เถระได้เห็นแล้วก็นำมาแสดงและได้อู้ต่อไปว่าอุปสังคมิตวาจะปนะภิวาทิตวาเอกมันตังอัฏฐาสิท่านเข้าไปหาแล้วก็ขั้นเข้าไปหาแล้วก็ถวายบังคมไว้พระสัมมาสัมพุทธเจ้ายืนในที่สุดแห่งหนึ่งขั้นเข้าหาแล้วก็ได้ยืนถวายบังคมณที่สุดแห่งหนึ่งโอ้เทวดานี่มาแล้วบ่นั่งเนาะพระเจ้าปกติคนทั่วไปน่ะเข้าไปหาพระเจ้านี่ต้องนั่งกราบไหว้เสร็จแล้วก็นั่ง
แต่เทวดาตัวนี้พระอานนท์บอกว่าอภิวาเทตวาเอกมันตังอัฏฐาสิยืนไว้อยู่ณที่แห่งหนึ่งสถานลองคิดบอกว่าเป็นอย่างเทวดาบนังได้คาถาเป็นได้แสดงว่าสาเหตุที่เทวดาบนังแต่ยืนไว้อยู่นั้นก็เพราะว่าโลกมนุษย์ของเราโลกมนุษย์ของเราเนี่ยมีกลิ่นเหม็นเหม็นขนาดสำหรับเทวดาเหม็นไปถึง16 โยชน์นับจากแผ่นดินนี่ขึ้นไปบนฟ้าบนนั้น16 โยชน์โยชน์หนึ่ง16 กิโล16 กิโลก็เอา16คูณกับ16กี่กิโล256 กิโล16 โยชน์256 กิโลนะแล้วลูกลำปางเลยไปเลยไปต้นนะเกือบถึงนครสวรรค์บนน่ะและกินของโลกมนุษย์กินของมนุษย์กินของโลกมนุษย์เหม็นสำหรับเทวดาถึง256 กิโลหรือ16 โยชน์สูงขึ้นไปเหม็นชนิดที่ว่า เทวดามาแล้วบ่นั่งสาเหตุที่บ่นั่งเพราะว่าหีบมาจะมาถามปัญหาแล้วก็จะหีบปิกเป็นอะไรกับปิกบนสวรรค์เพราะดินแดนสวรรค์นั่นเป็นดินแดนที่หอมมีกลิ่นดอกไม้ทิพย์ซึ่งแตกต่างจากโลกมนุษย์อย่างสิ้นเชิงนั่นเทพมีจันจาตุมหาราชเป็นต้นมาแล้วก็จะต้องหีบติ๊กทันทีอุปมาอุปไมยอย่างใดอย่างศรัทธาก็ออกไม่ออกทั้งหลายไปสู่สุสานป่าจ้าที่มีศพเน่าถามว่าเราจะไปนั่งอยู่หันกับมานั่งก็ได้คำตอบทันทีว่าบ่มีใครไปนั่งไปเดินกายบ่ได้ก็ปิดหูดังก็หยิบปิดบ้านไปบ้านมันหรือเข้าไปสู่สถานที่สกปรกแห่งใดแห่งหนึ่งที่มันเหม็นชนิดที่ว่าจะขาดใจเราก็บ่ไปนั่งบ่ไปอยู่ตันหันเมินเมื่อเสร็จสิ้นภารกิจตอนนั้นพวกก็หีบวิ่งหนีฉันใดก็ฉันนั้นเทวดามาโลกมนุษย์มาแบบจะหีบไปหีบติ๊ก
แม้กระทั่งพระเจ้าอยู่หันกันยังยืนพระอานนท์ก็ได้แสดงว่าอภิวาทิตวาเอกมันตังอัฏฐาสิแปลว่ายืนไว้อยู่หน้าที่ส่วนหนึ่งต่อไปก็ได้แสดงต่อไปว่าเอกมันตังทิตาโคสาเทวตากาถายะอัจจปาสิเทวดาตนนั่นแลผู้ยืนอยู่หน้าสวนแห่งหนึ่งนั่นแหละได้ทูลถามปัญหากับพระผู้มีพระภาคเจ้าด้วยหนึ่งคาถาด้วยหนึ่งคาถาถามว่าอย่างไรถามว่าพระหูเทวามนุษย์จะมังคลานิอจินตยุงอากังคมนาสดฐานังปูหิปังคลมุตตมังถามเป็นคาถาถามเป็นคาถาหนึ่งคาถาหนึ่งคาถาก็มี4 บาทพระหูเทวามนุษย์จะเป็น1 บาทมังคลานิอจินตยุงเป็น1 บาทอากังคมานาสวดฐานังเป็น1 บาทรูหิมังคลมุตตมังเป็น1 บาทรวม4 บาทเรียกว่า1 คาถาเทวดาถามว่าอย่างไรถามว่าหมู่มนุษย์หมู่เทพหมู่มนุษย์ทั้งหลายจำนวนมากได้พากันคิดมงคลหมู่เทพก็มีหมู่อุปติเทพตั้งแต่มีชั้นจาตุมหาราชเป็นต้นมหาราชิกาเป็นต้นหมู่มนุษย์ทั้งหลายก็หมู่มนุษย์ที่อยู่ในชมพูทวีปจำนวนมากคือบ่ได้นักเฉพาะคนแต่เทวดาเนี่ยก็นักปากันกึดนะปากันคิดมงคลคำว่าปากันคิดมงคลนี่ก็คือได้ปากันนึกถึงสาเหตุที่จะทำให้สรรพสัตว์ทั้งหลายถึงความเจริญรุ่งเรืองด้วยสมบัติทั้งปวงว่าอะไรเนาะเป็นเหตุอะไรเนาะเป็นเหตุให้สัตว์ทั้งหลายเนี่ยถึงความสุขความเจริญความรุ่งเรืองตั้งเทพเทวดาทั้งหลายก็กึศมนุษย์ในชมพูทวีปทั้งหลายก็ปากันกึศเทวดาตัวนี้ก็เลยทูลถามอากังคมานาสุฐานังหมู่เทพและหมู่มนุษย์ทั้งหลายหวังความสวัสดีหวังความสวัสดีก็หมายถึงหวังสิ่งที่จะเป็นประโยชน์เกื้อกูลอันนำมาซึ่งประโยชน์สุขในโลกนี้และโลกหน้าทุกคนต่างมุ่งหวังไม่ใช่เฉพาะเทวดาต่อหวังเหตุที่จะนำความสุข
ความเกื้อกูลประโยชน์เกื้อกูลแก่ชีวิตว่าอันใดจะเป็นเหตุให้ถึงความสุขให้ถึงประโยชน์เกื้อกูลทั้งในโลกทั้งในปัจจุบันในปัจจุบันก็หมายถึงในชาตินี้ชาตินี้น่าจะมีเหตุอะไรอย่างที่มันถึงความสุขไม่เป็นประโยชน์เกื้อกูลในชาตินี้แล้วก็ในสัมปรายภพในภพต่อไปหลังจากที่ได้ละสังขารจากโลกนี้ไปแล้วจะมีเหตุอันใดที่เป็นเหตุอันมั่นคงนำไปสู่ประโยชน์เอื้อกูลและความสุขทั้งในปัจจุบันนี้แล้วก็ในภพหน้าเทวดาก็พากันขึ้นคนในชมพูทวีปทั้งหลายก็พากันเกิดอย่างใดก็ถึงตกลงกันบ่ได้ก็แตกกันเป็น3ก๊ก3เหล่าอันในบทสุดท้ายก็เลยว่ารูหิมังคลมุตตมังรูหิมังคลมุตตมังขอเถิดพระเจ้าข้าขอพระองค์ได้โปรดตรัสคือโปรดแสดงโปรดตรัสคือโปรดแสดงเหตุที่จะให้ถึงความสุขความเจริญทั้งในโลกนี้ปัจจุบันนี้ชาตินี้แล้วก็ในโลกหน้าเมื่อได้กราบทูลเรียบร้อยแล้วเทวดาเนี่ยก็ไปเลยมาอยู่แล้วนะหีบมาหีบปิกหีบมาหีบปิกอู้จบแล้วก็ไปอู้ในคาถาเดียวที่เหลือให้พระเจ้าอู้ต่อแหม11คาถาเทวดานี่ไปละไปรอฟังอยู่บนสวรรค์แต่ว่าเวลามาถามตีโลกมนุษย์ตอนนี้ก็เป็นแม่บททำให้เราหันความสำคัญว่าอ๋อภาษาบาลีรักษาเนื้อรักษาสาระประวัติศาสตร์ถ้อยคำแต่ละคำพยัญชนะทุกอักขระทุกอักษรที่ได้จารึกลงในพระไตรปิฎกเสียงสั้นเสียงหนักเสียงเบาว่าจะเป็นกะขะกะขะงะจะชะญะตะทะตะทะนะตะทะตะทะนะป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 ะมะญะละละวะสหะละอังอะอาอิอุโอเหล่านี้ต้องว่าอักขระถูกจารึกลงเป็นทั้งร้อยแก้วเป็นทั้งร้อยกองแต่ละบรรทัดแต่ละอักษรล้วนมีความหมายในอันที่จะรักษาพุทธพจน์คำอู้คำสอนของพระศาสดาดังที่พระอานนท์ตรัสนะจะขอย้ำแห่งกรรมนะเอวเมสุตังเอกังสมยังบะคะวาวิหารติสาวัติยังวิหารติ
เชตวเนอนาถปิฎิกัสสะอารเมอรโคญตราเทวตาภิกันตายรติยาภิกันตวนากีวลกัปปังเชตวนังปาสิตวาเยนะภะคะวะเตนุปสังกมิอุปสังกมิตวาจะปนะอภิวาเทตวาเอกมันตังทาสีเอกมันตังดาภูสาเทวตาคาถายาจปาสีปะโหเทวามนุสสะจะมังคลานิอจินตยุงอากังคมนาสดท่านังปรูหิมังกรมุตตมังเป็นเนื้อความภาษาบาลีได้นำมาแสดงตามพยัญชนะอักษรแล้วก็จะขยายถึงเนื้อหาว่าเทวดากับมนุษย์ปากันขึ้นมงคลเนี่ยขึ้นจนต้องลงกันบ่ได้แม้กระทั่งเทวดาก็แตกกันทางความคิดตกลงกันบ่ได้ก็แตกกันเป็น3 พวก 3 เหล่ามนุษย์ในชมพูทวีปก็แตกกันเป็น3 ก๊ก 3 เหล่านี่พระสูตรนี่ก็พระนาคถาจารย์เลยบอกว่า พระสูตรเนี่ยจึงมีสาเหตุเกิดขึ้นจากคำถามก็คือพระสูตรแต่ละพระสูตรที่อยู่ในพระไตรปิฎกเนี่ยมีสาเหตุของการเกิดขึ้นบัจจัยว่าเกิดขึ้นลอยๆนะมีเหตุเกิดขึ้นคือเกิดขึ้นจากคำถามของเทวดาเป็นห้องว่าเกิดขึ้นจากคำถามมังคลสุตัมปิหิปุจจาวสโตอุปชเตวะแม้มงคลสูตรเนี่ยเกิดขึ้นจากอำนาจของคำถามจึงทำให้การอู้เรื่องพระสูตรนี้เกิดขึ้นวันนี้ก็ยังบัสดับสะดวกรับสายนะบรรดาศรัทธาพอออกไม่ออกทั้งหลาย นอกจากว่าก็มาต้องใจโทรศัพท์พอดีมีโทรศัพท์อยู่เครื่องเดียวนะแล้วก็กำลังใจโทรอยู่แล้วก็เบอร์โทรถึง2 เบอร์นี่อยู่ในเครื่องนี่หมดเนาะเกิดขึ้นเริ่มหน้าทางคำถามถ้าจะเข้าสู่เนื้อหาเนี่ยเวลาคงแบบพอยันโยมทั้งหลายอันนี้เอามาเฉพาะหัวข้อคาถาเดียวนี่ก็ขอประเด็นไปถึงที่ว่าพระสูตรเกิดขึ้นจากอำนาจของคำถามและเกิดขึ้นจากอำนาจอย่างอื่นได้ก่อนพระอาจารย์เป็นก็บอกว่าคำว่าพระสูตรทั้งหมดพระสูตรทั้งหมดก็คือพระสูตรที่อยู่ในพระไตรปิฎกทั้งหมดที่ขึ้นต้นโดยคำว่าเอวเมสุตังจะเกิดขึ้นได้
เพราะอำนาจสี่อย่างหนึ่งอัตตชาสยาเกิดขึ้นเพราะอัธยาศัยของพระองค์คำว่าเกิดขึ้นเพราะอัธยาศัยของพระองค์ก็หมายความว่าอาศัยพระพุทธเจ้าอาศัยพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นก็คืออาศัยอำนาจของพระพุทธเจ้านะทำให้พระสูตรเกิดขึ้นมาได้เรียกว่าอัตตชาสยาเกิดขึ้นเพราะอัธยาศัยของตนปรัชชาสยาเกิดขึ้นเพราะอัธยาศัยของผู้อื่นเอามาผู้อื่นก็นอกเหนือจากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีอำนาจของผู้อื่นทำให้พระสูตร ที่ขึ้นต้นว่าเอวเมสุตังได้เกิดขึ้นอัตถุปฏิการเกิดพอเกิดเรื่องขึ้นมีเรื่องมีราวเกิดขึ้นมีเรื่องมีเหตุทำให้ประสูติเกิดขึ้นและปุชาวัติกาเกิดขึ้นเพราะอำนาจแห่งคำถามก็คือประสูตินี่มีคนมาถามพระเจ้าก็ได้แสดงธรรมแล้วก็พระอานนท์ก็เป็นผู้จดจำมาแสดงจนถึงถูกจารึกไว้ในปาฐปิฎกมาสังคายนาแล้วก็ถูกจารึกไว้ในปาฐปิฎกต้นในเหตุเกิดก็มี4อย่างที่เพิ่นได้แสดงไว้มงคลสูตรจึงมงคลเนี่ยแปลว่าถึงเนาะเพื่อจะได้ให้ความหมายความหมายของคำว่ามงคลแปลว่าถึงอะไรถึงซึ่งความเจริญรุ่งเรืองถึงซึ่งความเจริญรุ่งเรืองเป็นวิเคราะห์ว่าในอัตถกถาปาฐกถาจารย์วิเคราะห์ว่ามังคันติอิเมหิสัตตามังสัตตาติมังคลานิแปลว่าสัตว์ทั้งหลายมังคันตินี่แปลว่ามัคคิธาตุคติยังแปลว่าย่อมไปด้วยเหตุทั้งหลายเหล่านี้สัตว์ทั้งหลายย่อมไปด้วยเหตุทั้งหลายเหล่านี้เหตุทั้งหลายเหล่านี้จึงชื่อว่ามังคลานิชื่อว่ามงคลคำว่ามงคลหมายถึงว่าเป็นเหตุให้สัตว์ทั้งหลายไปเป็นเหตุให้สัตว์ทั้งหลายไปอย่างใดเป็นกะอิทิงพุทธิงจะปาปุณาติไปอย่างใดก็ไปก็แปลว่าถึงซึ่งความมั่งคั่งความเจริญคำว่าไปนะ
คำว่ามงคลเนี่ยคำว่ามงคลเนี่ยหมายความว่าถึงความเจริญถึงความสำเร็จอีกทิ้งเนี่ยแปลว่าสำเร็จถึงความสำเร็จอุทิงความเจริญความหมายของคำว่ามงคลแต่ว่าเพิ่นเพิ่มคำว่าเหตุมันต้องมีเหตุอาการที่จะถึงความสำเร็จได้จะถึงความเจริญได้เนี่ยก็ต้องอาศัยเหตุต้องอาศัยเหตุมังคลานิติสัพพะสัมปติยาวุธิปฏิกาลนานิเหตุที่ให้ถึงความเจริญแห่งสมบัติทั้งปวงชื่อว่ามงคลอยู่ที่เหตุคำว่าเหตุนี่แหละนะเทวดาก็ดีมนุษย์ก็ดีพากันคิดถึงเหตุที่จะให้ถึงความเจริญพระพุทธเจ้าก็ตรัสออกมาเป็น11คาถาเริ่มต้นโดยอเสวนาจากอาลานังปัณฑิตานันจะเสวนาจนไปจบนู่นอโศกังวิรชังเทมังเอตัมมังคลมุตตมังซึ่งเวลาอันสั้นนะมันสามารถที่จะมาอธิบายได้ถึงหมดก็ให้เข้าใจคำว่ามงคลแปลว่าเหตุนี่แหละเหตุนี่แหละมาจากมะคินะภาษาบาลีนี่ภาษาบาลีนี่มีธาตุคำทุกคำเนี่ยจะมีธาตุมีไวยากรณ์ธาตุนี่ก็จะแสดงความหมายแสดงความหมายของคำเช่นมังคลานิเป็นคำหรือมังคลังภาษาไทยเขาเรียกว่ามงคลเขียนคล้ายๆกันแต่อ่านไปยังกันเขาเรียกว่ามงคลนี่มังคลานิหรือมงคลมาจากธาตุที่แปลว่าไปมาจากมะชิคติยังมะชิคติยังธาตุที่แปลว่าไปมะชิคติยังแต่ก่อนจะมาเป็นคำว่ามงคลมะชิใช่ไหมมะชิมันจะมีสระอิอยู่อยู่ตรงคอควายคำว่ามะชิธาตุญาติโยมทั้งหลายมันมีสูตรเนาะของว่าธาตุมีอีอยู่ท้ายธาตุมีอีอยู่ท้ายก็คือมะชิมีสระอิอยู่ท้ายให้ลงนิคหิตที่ตัวต้นธาตุพยัญชนะต้นธาตุคำว่าพยัญชนะกะกาคากะคังะจะชญะตะตะนะปะพมะยะละวะสะละยะละวะสหะละพยัญชนะเป็นห้องพยัญชนะที่มะชิมีพยัญชนะอยู่2ตัวก็คือมะนี่เป็นตัวแรกคะอยู่ตัวหลังมะคะมีสระอิกับมะคิ
ลงนี่จะเห็นแล้วจะเห็นเนี่ยมันจะเป็นกลมๆเนาะมันจะเป็นกลมๆอยู่ตรงบนตัวหนังสือนะแต่ญาติโยมเคยหันภาษาบาลีภาษาไทยนี่จะเห็นจะเป็นกลมๆเหมือนกับหยดน้ำนะหยดน้ำมันอยู่ตรงบนอยู่ท้ายก็เอานิกายเห็ดไปใส่ตรงมะโดยที่อ่านว่ามะชิเอานิกายเห็ดไปใส่ก็จะอ่านว่ามังคิอันนี้ที่มาที่ไปมันจะเป็นมงคลนะเดี๋ยวนัสกรรมหนึ่งนะอ่านว่ามังคิธาตุมีอยู่ท้ายเอาอังใส่พยัญชนะต้นธาตุมังคิทีนี้พอเป็นรูปสำเร็จรูปสำเร็จท่านแปลงนี่ก็ยึดเป็นงองูแปลงนี่ก็ยึดเป็นงองูก็เลยเป็นมังอย่างมังคิอ่านว่ามังคิเหมือนกันนะแต่ว่าเป็นงองูแล้วจะเขียนว่ามอม่าถ้าเขียนเป็นภาษาไทยได้เนาะมอม่าไม่หันอากาศงองูคอควายสระอิอ่านว่ามังคิอ่านว่ามังคิทีนี้พอเป็นรูปสำเร็จสระอิมันหายสระอิหายก็เป็นมังคะเป็นมังคะแต่เนี่ยคำว่ามังคะนี่ก็แปลว่าถึงดำเนินไปถึงแล้วก็ดำเนินไปแล้วก็เติมรอลิงเข้ามาไปว่ามงคลเราความจริงมังคะได้ความหมายมังคะก็ถึงดำเนินไปมาใส่พยัญชนะเป็นมงคลธาตุเดิมกับมะคิโดยเหตุให้ถึงเหตุให้ถึงความเจริญด้วยสมบัติทั้งปวงตัวนี้แหละตัวนี้เนี่ยความสวัสดีนะความสวัสดีเทวดาถามพระเจ้าโอ้ความสวัสดีหมู่เทพและหมู่มนุษย์ทั้งหลายเนี่ยหวังความสวัสดีขนาดความสวัสดีสวดฐานดังกันความสวัสดีก็เลยปากันกึศมงคลความสวัสดีก็คือความที่ทำก็คือสภาวะทั้งหลายตั้งในปัจจุบันจากนี่แล้วก็จากหน้าเนี่ยต้องว่างดงามมันมีความงามอยู่นะประวัติส่วนที่ภาวังอาศัยความงดงามความมีของธรรมะที่งดงามแสดงว่าเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายหวังความธรรมะมันมีอยู่นักสภาวะต่างๆที่ปรากฏในสมัยนั้นมีนักปราชญ์บัณฑิตที่จำนวนนักมันมีคำสอนหลากหลาย
มีธรรมะหลากหลายแต่ว่าธรรมะที่เป็นโสภณานังธรรมะที่งามทุกอย่างงามชนิดที่ว่าใครก็จะมาติธรรมะอันนี้บ่ได้ธรรมะอย่างอื่นที่พากันขึ้นพากันในสมัยนั้นพระเจ้าย่อมได้แสดงมงคลแต่มันยังมีข้อตำหนิอยู่ว่าอย่างหนึ่งกับอย่างแหมอย่างหนึ่งว่าอย่างนี้ใจมันก็ยังมีแหมอย่างหนึ่งที่บ่ใจว่าอย่างนี้บ่ใจก็ยังมีแหมอย่างหนึ่งที่ว่าใจว่าอันนี้ถูกพอแต่มันก็มีอันบ่ถูกอยู่เรียกว่ามันบ่งามมันไม่งดงามทั้งปวงมันยังมีข้อที่ว่าข้อตกลงกันบ่ได้นะยืนยันบ่ได้บ่ฮู้จะเอาไปบ่ยืนยันนั่นก็เลยพากันคิดมองคนเหตุวิจัยถึงความเจริญที่มันงามทุกอย่างมันมีไหมคำว่าโสติภาวังมันงามทุกอย่างพออู้มาแล้วเนี่ยภัยติบ่ได้นะทั้งในชาตินี้แล้วก็ในชาติหน้ามีไหมเทวดาก็เลยถามว่าอาการคมานาโสตานังหวังอย่างมากหวังคือปรารถนามากปรารถนาขนาดไม่ใช่ปรารถนาอย่างธรรมดากังคมานาสุทานะรูหิมังคลมุตตมังขอพระองค์จงทรงตรัสจงพูดถึงที่ว่าธรรมะที่ว่าเป็นของแท้ว่าเหตุการณ์การถกเถียงนั้นแต่ก็เป็นกงเป็นเหล่านะก็ประมาณของแต่มันบ่เกิดเตี่ยบ่ได้ปะของแต่เตี่ยนั้นโรหิตขอเถิดขอเถิดอ้อนวอนขอเถิดขอพระองค์เถิดแล้วเพราะว่าพระองค์ถ้าพระองค์บอกอู้เนี่ยนะไม่แสดงธรรมนะไม่บอกต้องมนุษย์ชาวชมพูทวีปก็ดีเทวดาเทวดาทั้งหลายก็ดีทุกจั่นจะตกลงกันไม่ได้ตกลงกันไม่ได้ว่าอันไหนเป็นความงามเป็นความแท้เป็นความถูกต้องเป็นเหตุวิจัยถึงความเจริญจริงๆอาจิขะเทสีหิขอพระองค์จงบอกเถิดเทสีหิขอพระองค์จงแสดงเถิดวิสิตังปวลังสัพพะโลกะหิตะสุขาวหังแสดงเหตุที่จะให้ถึงความเจริญรุ่งเรืองด้วยสมบัติทั้งปวงเหตุที่สูงสุดขอชนิดที่สูงสุดเลยธรรมดาไม่เอาธรรมดาไม่เอาชนิดที่อุดมภาษาบาลีของภาษาไทยของอุดมภาษาบาลีอุตตมังขอที่ว่าสูงที่สุดที่สุดเนาะเอาสูงสุดดีที่สุดวิสิทธังประเสริฐที่สุดขอมงคลที่ประเสริฐที่สุด ปวลังเลิศที่สุดสัพพะโลกาหิตาสุขาวหังประเสริฐเลิศแล้วก็นำประโยชน์สุข
มาให้แก่โลกทั้งปวงเทวดาก็ถามรู้หิมังคลมุตตมังขอพระองค์ทรงตรัสเถิดมงคลเถิดอันนี้ก็เป็นคาถาถามเนาะอันนั้นเขาเนื้อหาในบัตันเนาะตันแล้วก็เอาจากความหมายของคำว่ามงคลแล้วก็เอาความสำคัญของบาลีของอรรถกถาเพราะบ่มีอรรถกถาเนี่ยเอาก็บ่สามารถที่จะเข้าใจได้จนเข้าใจคำว่ามงคลพอบ่มีอรรถกถาก็ตีความไปต่างๆนานาอาจจะเป็นมงคลแปลว่าความดีอย่างใดแบบไหนมันก็มีหลากหลายเป็นนักกระดาษไปกับชี้ชัดลงไปว่าอ๋อมันมงคลเนี่ยมาจากมาคิเป็นรูปสำเร็จก็มงคลนี่ก็สรุปนะว่าอาตมาบ่สามารถที่จะรับสายได้นะโยมนะเนื่องจากว่าใจโทรศัพท์เครื่องเดียวเนาะขออภัยด้วยขออภัยด้วยถ้ารับสายเนี่ย ไลน์ก็จะรุดนะโยมเนาะว่ามงคลเนาะมงคลต้องขออภัยโยมเนาะนะครับมีผู้นำมาแสดงนำมาเขียนคัมภีร์ความจริงก็เป็นผลงานอันหนึ่งที่เจ้าดาวเหนือเขาเนาะเจ้าเหนือเขาก็คือพระสิริมังคลาจารย์อยู่ที่เมืองนวปุระก็คือเมืองเชียงใหม่วะนี่เนาะนวะแปลว่าใหม่นวะใหม่ แปลได้สองอย่างนะนวะนี่แปลว่าเก้าก็ได้เลขเก้าเนาะ1 2 3 4 5 6 7 8 9นวะ9ณวังณวะแปลว่าใหม่ก็ได้แปลว่าใหม่เป็นนวกรรมทำใหม่ปุระแปลว่าเมืองนวปุระเชียงใหม่พระสิริมังคลาจารย์เป็นชาวเชียงใหม่ชาวเชียงใหม่ก็หมายถึงเกิดเชียงใหม่อยู่ที่เชียงใหม่วัดก็อยู่เชียงใหม่เมืองนวปุระเขียน ผลงานเขียนเป็นภาษาบาลีคนพระไตรปิฎกคนอรรถกถาคนฎีกาคนคัมภีร์ไวยากรณ์กับคนที่เชียงใหม่นวปุระเป็นได้นำเอาตัวนี้เอาแม่บดก็คือติบาเอวเมสุตั้งยกขึ้นมากี่บรรทัด1 2 3 4 5บรรทัดนะบรรทัดเอาแม่บทนั่นเนี่ยมาเขียนแล้วก็มาแสดงมาชี้แจงมาอ้างอิงพระไตรปิฎกพ่องอ้างอิงอรรถกถาพ่องอ้างอิงฎีกาพ่องอนุฎีกาพ่องอ้างอิงคัมภีร์ไวยากรณ์พ่องแล้วเอามาแสดงเขียนคัมภีร์ชื่อว่ามงคลสูตร
ภีร์นี้นะซึ่งต้นฉบับเป็นภาษาบาลีฉบับแปลก็มีหลากหลายมีหลายสำนักเนาะหลายสำนักแปลคำแปลก็หลากหลายกันไปหรือไวยากรณ์ก็อาจจะมีหลายสำนักแต่ละสำนักก็วิเคราะห์ได้หลากหลายแต่ว่าก็อาศัยหลักเกณฑ์ที่ถูกต้องเหมือนกันขึ้นต้นไปว่าเอวัมเมก่อนที่เป็นจะแต่งจะเขียนคัมภีร์นะพระโบราณอาจารย์นี่จะเขียนคัมภีร์ขึ้นบรรเล่มหนึ่งนี่เพื่อนจะแสดงความเคารพนะแสดงความเคารพต่อพระพุทธเจ้าต่อพระธรรมต่อพระสงฆ์รวมเรียกว่าแสดงความเคารพแสดงความนอบน้อมทางกายวาจาใจต่อพระรัตนตรัยก่อนที่จะเขียนคัมภีร์ก็แสดงความเคารพโดยครบถ้วนสมบูรณ์แล้วก็อยู่ระหว่างประพฤติปฏิบัติธรรมก็ขออธิษฐานขอให้งานที่เขียนให้มันสำเร็จเนาะตัพพะสาหังตวาอันตรายะวินาศโกด้วยอานุภาพแห่งการกระทำความนอบน้อมต่อพระพุทธเจ้าต่อพระธรรมต่อพระสงฆ์พระเจ้าเป็นผู้แสดงมงคลพระธรรมเป็นสภาวะตีส่องความหมายของมงคลทั้งหลายพระสงฆ์เป็นผู้แต่งมงคลทั้งหลายนั่นโดยอนุภาพนั้นข้าพเจ้าอันตรยวินาศกุลเป็นผู้ปราศจากเป็นผู้ทำอันตรายให้พินาศด้วยอนุภาพแห่งการนอบน้อมพระรัตนตรัยอำนาจของพระรัตนตรัยสามารถขจัดอันตรายทั้งปวงได้ไม่ว่าจะเป็นอันตรายอันเกิดจากน้ำอันตรายเกิดจากไฟอันตรายเกิดจากแผ่นดินไหวอันตราย อันเกิดจากที่จะเขียนคัมภีร์อาจจะล้มเลิกได้เขียนบรรจบหรืออันตรายทางปวงอันใดอันหนึ่งเมื่ออาจารย์สิริมังคลาจารย์ทำความนอบน้อมต่อพระรัตนตรัยแล้วอันตรายเหล่านั้นจะพินาศไปนี่ก็แสดงให้เห็นว่าผู้ติดแต่งคัมภีร์มีความเคารพในพระรัตนตรัยอย่างสูงสุดแล้วจึงจะเขียนเป็นภาษาบาลีออกมาแต่ละอักขระแต่ละพยัญชนะและอักษรนั่นล้วนเต็มไปด้วยความนอบน้อมต่อพระรัตนตรัยในภาษาบาลีนี่จึงขลังที่ห้องมาครั้งนี่ก็คืออันตรายวันอันตรายวินาศโกเต็มไปด้วยความนอบน้อมทำอันตรายได้ให้พินาศได้เดินอนุภาพของพุทธเจ้าอนุภาพของพระธรรมอนุภาพของพระสงฆ์อนุภาพของพระอรหันต์
ปัจเจกพุทธเจ้าคำว่าพุทธเจ้าก็หมายรวมทั้งหมดเนี่ยคำว่าพุทโธเนี่ยหมายรวมเอาพระปัจเจกพุทธเจ้าตัวเองพระธรรมพระวินัยพระสงฆ์ที่เป็นอริยสงฆ์หรือว่าสมมุติสงฆ์ผู้เป็นครูบาอาจารย์ที่ได้สืบทอดคำสอนนี้มาถ้าข้าพเจ้าได้กระทำความนอบน้อมไม่ใช่ทำนอบน้อมธรรมดาว่าปนาโมสุกโตข้าพเจ้ากระทำความนอบน้อมอย่างดีอย่างแนบสนิทนะคำว่าสุดีงามง่ายสุดีสุกโตสุดีนะแปลว่างามก็ได้บางทีก็จะแปลว่าง่ายแต่ว่าตัวนี้แปลว่าดีงามคำว่าดีงามนี่ก็เพียบพร้อมบริบูรณ์ทุกอย่างนะไม่ว่าจะเป็นศีลาจารวัตศีลสมาธิแล้วก็ปัญญาก็สุขโตก็จะทำความนอบน้อมอย่างดีเลยเตรียมพร้อมอย่างดีก็จึงเป็นผู้ปราศจากอันตรายพระสิริมังคลาจารย์นี่ก็เป็นหลักเป็นจริยวัตรมันจะเขียนออกมาเป็นตัวหนังสือนะเป็นเขียนว่าพุทโธโยมังคลันตินังมังคลังอิติวิสุโตเทสโกมังคลันทะนังมังคลันตังนามามิหังธัมโมโยมังคลันตินังมังคลังอิติวิสุโตโชตโกมังคลันทะนังมังคลันตังนามามิหังสังโฆโยมังคลันตินังมังคลังอิติวิสุโตกัลโกมังคลันทะนังมังคลันตังนามามิหังอิเจวังมังคลันนัมเมปนาโมสุกโตอหุตตปาสะหังตวาอันตรายะวินาศโกอันนี้เกิงเดียวอยู่นะตาทั้งหลายเรียมเกิงเลยเรียมเกิงตั้งรูปนี่กันแสดงว่ามุ่งหมายเจตจำนงนะเรียกว่ามังคลทิปกังยันตังมังคเลนะสุติสิตังมังคลสุตตนามีนะวิสุตังอธิอนากังมังคลัญจปานีนังกติตัสสิทักเอนะจิโกติละเคสุยัสสานาจักวาเลสุปฏิตานาคันเทสุสรัทังวิโมเปตวาตัมมามิยะตัสทังทีปยิสสามิตังสุนาถะสมาหิตาประโยคท้ายสุดในตังสุมาถะสุนาหิตาขอท่านทั้งหลายจงมีสมาธิจงตั้งใจฟังความหมายของพระสูตรที่ข้าพเจ้าแต่งนะครับว่าเนื้อความหมายเนื้อความที่ข้าพเจ้าแต่งขอท่านทั้งหลายนั้นจงตั้งใจฟังก็ตั้งใจศึกษาสุนาถะสมาหิตาท่อนกลางนี่ก็เป็นแสดงอานุภาพของพระสูตรแสดงอานุภาพของพระสูตรเช่นโกติละเคสุยัสสานาจักรวาเลสุปฏิตาแบบปัทตาแปลว่าพระสูตรมีอำนาจแผ่ไปในจักรวาลแสนโกฏจักรวาลแผ่ไปในจักรวาลทั้งแสนโกฏในจักรวาลนั่นเป็นอำนาจของพระสูตรที่พระเจ้าได้แสดงอธิอานากังในวิสุตตังปรากฏมีอำนาจที่กว้างใหญ่ไพศาล
บางคณะทันจะปานินังเพื่อประโยชน์ที่จะเป็นเหตุให้ถึงความสุขความเจริญแก่สรรพสัตว์ทั้งหลายหรือแสดงอานุภาพที่แสดงอานุภาพของพระรัตนตรัยบนนี่พระสิริคมังคลาจารย์ก็ยังได้กล่าวถึงอานุภาพของพระสูตรในความเคารพอย่างสูงว่าการที่จะนำเอาพระสูตรมาเนี่ยจะแสดงกันแสดงอำนาจว่านี่ว่าไม่ธรรมดาเพราะอะไรเพราะพระเจ้าสุเทสิตังมังคเลนะสุเทสิตังพระเจ้าผู้เป็นมงคลทรงได้แสดงไว้ดีแล้วแต่พระเจ้าก็จะเลือกเอาเนื้อหาที่เป็นแก่นเนื้อหาที่เป็นแก่นในคัมภีร์ต่างๆนานาคันเทสุไปจากปิฎกอัตถกถาดีกามนุดีกา คัมภีร์ต่างๆเอาเป็นแก่นมานะแล้วก็จดหรือว่านำคำอันนั้นมาแสดงความหมายแสดงว่าพระสิริมังคลาจารย์เนี่ยเปิดอ่านหมดเนาะอ่านตั้งแต่พระไตรปิฎกมาจนถึงวันนี้ก็หมดเวลาพอดีนะแล้วก็ขอกราบ ขอบพระคุณพระอาจารย์พระอาจารย์พระครูบุญบัณฑิตเนาะโดยความเคารพอย่างสูงแล้วก็ญาติโยมสาธุชนที่ให้การรับฟังนะวันนี้เสียงชัดประชัดอย่างใดก็ต้องขออภัยมาด้วยเนื่องจากว่าจะโทรศัพท์โดยบรรดาญาติโยมตรงนั้นอย่างใดก็ถ้ามีโอกาสนะจะมาว่างๆนะก็ถ้าอาจารย์เป็นได้นิมนต์มานะในวันว่างวันใดก็จะมาพบมาปะกับญาติโยมสาธุชนทั้งหลายวันนี้ก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านทั้งหลายนั้นมีความสุขความเจริญ ปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอจงสมความปรารถนาทุกประการเทอญสาธุ